ฉันไม่เคยเห็นร่มคุณภาพสูงเช่นนี้มาก่อนถ้าการป้องกันแสงแดดสูงถึง 100% และการออกแบบพับกลับสามารถทนต่อลมแรงได้แกนด้านในหนากันน้ำได้ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับฝนตกหนักแต่คุณไม่ต้องกังวลร่มสามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติด้วยสารสะท้อนแสงจึงปลอดภัยที่จะออกไปข้างนอกในเวลากลางคืนปลายร่มมีไฟฉายและพื้นผิวร่มถูกขยายให้ครอบคลุมคน3 คนกัน UV ขั้นสุดไม่กลัวแสงแดดและฝนตกหนัก